ขอถามชื่อเล่นหน่อยได้ไหมครับชื่อฟิล์มค่ะอะไรนะชื่อฟิล์มค่ะคุณฟิล์มเป็นคนอุบลหรือเปล่าครับใช่ค่ะเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษเลยจังหวัดใกล้เคียงกันแล้วศรีสะเกษมีงานคอร์สปะปกติไม่เคยมีเลยนะคะน้อยมากแต่ส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของงานประจำของสถานศึกษามากกว่าแต่ถ้าเป็นงานลักษณะในห้างเนี้ยไม่มีเลยแบบเป็นมิดแกรนด์อะไรหรือเปล่าครับนี่ใช่ค่ะไม่ได้เป็ไม่นเคยประกวดใช่ไหมไม่เคยค่ะโอ้โหจริงดิจริงค่ะไม่ค่อยเชื่อสวยเกินไปนะฮะสวยเกินไปก็มี ขนาดแฟนผมยังเขินเลยดู ก็แบบงานจริงๆงานนี้เป็นงานแรกที่แต่งเป็นตัวละครหญิงอะค่ะปกติแต่งเป็นตัวละครชายมาตลอดเลย เอาจริงดิจริงค่ะ ทำไมถึงแต่งตัวละครชายแล้วก็ปกติเราชอบเรารู้สึกว่าเรารู้สึกเราขี้แอกมากเลยอะเรารู้สึกว่าเราหล่อเราก็เลยแบบชอบตัวละครผู้ชายแล้วส่วนใหญ่เราชอบดูตัวละครผู้ชายส่วนใหญ่ด้วยแล้วค่ะแต่ว่าทีเนี้ยมันปีใหม่แล้วอยากเริ่มอะไรใหม่ๆก็เลยคิดว่าตัวละครหญิงหน่อยละกันแล้วเราก็ว่าตัวละครหญิงแรกอะไรเนาะที่เราจะแต่งอะไรที่น่าจะเข้ากับเราอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าโบอาแหละเนาะแบบน่าจะใช่แหละค่ะโบอาน่าจะเหมาะกับเราที่สุดแล้วก็เลยเลือกค่ะโอ้โหคิดว่าหนูเหมาะไหมโบอาแฮนด์คอฟเนี่ย อะไรนะพี่ว่าหนูเหมาะกับตัวละครนี้ไหมมอกดไลค์ พี่ว่าประสบความสำเร็จแล้วแล้วแบบเราเป็นคนศรีสะเกษแล้วเรามาทำอะไรอยู่อุบนครับพอดีเพื่อนนะคะทำงานฝึกงานอยู่ที่นี่อะค่ะแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาติดตามเอ่องานนี้แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าสนใจไหมมานานๆทีจะมีงานใหญ่แบบนี้เราก็เลยว่าโอเคมาสักหน่อยละกันอ๋อก็คือเพื่อนฝึกงานอยู่นี่เขาฝึกงานเป็นอะไรครับเขาทำงานฝึกงานอยู่สนามบินนะคะอ๋อเป็นกาวไหมใช่ค่ะประมาณนั้นเออแบบแล้วเราแบบได้เรียนที่นี่ไหมครับหรือว่าใช่ค่ะเรียนอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเลยก็คือมานี่ก็คือมากับเพื่อนเลยใช่ค่ะ ว้าวปกติที่บอกว่าแต่งคอสเพลย์คือเป็นแต่งที่ไหนครับที่แต่งเป็นผู้ชายก็คืออย่างว่าค่ะตามสถานศึกษาของมหาลัยตัวเองแล้วก็ตามโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางครั้งเราก็แล้วแต่โอกาสแบบว่านึกคึ้มอยากคอร์สขึ้นมาเราก็จะให้เพื่อนที่เป็นตากล้องอะค่ะช่วยถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยอืมก็คือไม่ได้เป็นแบบอีเวนต์แบบนี้เนาะไม่เลยแต่งคนเดียวใช่อ๋ออย่างนี้นี่เองดูแลดีแล้วแต่งออกมาอย่างนี้แหละคนอื่นได้ให้คนอื่นได้เห็นความสวยงามบ้าง ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวติดตามได้เลยเดี๋ยวตัวละครหญิงใหม่ๆมาแน่นอนติดตามได้ฮะพูดถึงปีที่แล้วบ้างปีที่แล้วเราทำอะไรประสบความสำเร็จไปบ้างครับ20222022นะคะถ้าให้เทียบว่าประสบความสำเร็จอะไรน่าจะเป็นเรื่องของการฝึกงานมากกว่าค่ะ เราฝึกงานด้วยใช่ค่ะแล้วก็เรียนด้วย ตอนนี้ก็คือเกรดเฉลี่ยอย่างเงี้ยเรารอรับเกียรตินิยมอย่างเดียวแล้วตอนนี้เจ้ขิงกว่า ชนิยากค่ะเรียนหนักมากโอ้เลยค่ะอันนี้ถามหน่อยนะครับว่าเรียนอะไรเรียนสาขานิติศาสตร์ค่ะอุ้ยต้องขิงแล้วอ่ะโอ้นิติศาสตร์เรียนสบายตายตอนสอบเขาบอกว่าตอนเรียนนี่ไม่ต้องเข้าก็ได้ใช่ไหมใช่ค่ะไม่ต้องเข้าก็อย่างว่าแหละค่ะแบบตอนเรียนเราไม่ต้องเข้าเลย แต่ว่าเวรกรรมมันจะไปชดใช้ตอนสอบอ๋อใช่ค่ะก็จะบางคนก็อาจจะไม่เรียนเลยเขาเก่งอยู่แล้วอ่ะคนนั่งทางไหนมาอันแล้นี้วก็ไม่เข้าเหมือนกันเอ้ยขิงไม่เข้าเลย ขิงจัดแล้วไปเข้าที่ไปทำอะไรครับก็ส่วนใหญ่อ่านหนังสือเองอะไรเงี้ยอย่างเทอมที่แล้วอ่านวันละ18 ชั่วโมงอะไรเงี้ยชดใช้กรรมมากอันนี้คือเราอยากเรียนนิติศาสตร์เลยไหมหรือว่าพ่อแม่อยากให้เรียนอันนี้ส่วนตัวอยากเรียนเองอะค่ะเพราะว่าตอนมัธยมอะค่ะแบบสนใจเรื่องเกี่ยวกับข้าราชการพวกตำรวจทหารอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราน่าจะชอบอะไรเกี่ยวกับกฎหมายเราเลยศึกษาดูก็เลยกลายเป็นว่าพอแล้วเราเรียนไปเรียนมามันจับทางได้ว่าเราเป็นพวกความจำดีอะค่ะเราก็เลยชอบไปทางนี้เลยแล้วตอนเราจบเราอยากทำอะไรครับตอนนี้ที่คิดไว้อะค่ะว่าอาจจะต้องเรียนนิติบัณฑิตต่อหรือที่คิดไว้พอดีชอบมากเลยค่ะตอนนี้คิดไว้ก็คืออยากเรียนที่ออสเตรเลียสถาบันอังกฤษที่สถาบันกฎหมายที่นั่นนะคะโอ้โหค่ะออสเตรเลียเลยเหรอแล้วก็คือจบออสเตรเลียก็คือทำงานต่อที่ออสเตรเลียเลยปะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ค่ะแต่ว่าด้วยความแบบกฎหมายที่ต่างประเทศอะค่ะมันไม่เหมือนกฎหมายบ้านเราสามารถไปเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายทั่วโลกได้เลยก็เลยคิดว่าอย่างนั้นน่าจะหาเงินได้มากกว่าแน่นอนอยู่แล้วอ่ะแน่นอนครับอยู่ออสเตรเลียนี่มันเป็นคอมมอนลอหรือเป็นซิวิลลอเป็นคอมมอนค่ะเพราะว่าแต่บ้านเราเป็นลูกผสมเราผสมใช่ไหมใช่ค่ะเพราะงั้นมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมบ้านเราเวลาออกไปต่างประเทศอะค่ะเราไม่ถือว่าเป็นนักกฎหมายแล้วแต่ถ้าเราได้ของสถาบันที่เป็นเอกของสากลเลยค่ะไม่ว่าจะไปอยู่ประเทศไหน
ถ้าพี่เคยดูซีรีส์เกาหลีเรื่องวินเซนโซเงี้ยพระเอกเองก็เรียนสถาบันหลักของเยอรมันพอของอิตาลีอะค่ะแล้วพอเวลาเขาไปที่ต่างประเทศอื่นๆอย่างพระเอกมาเกาหลีอะค่ะเขาก็ยังถือว่าเป็นนักกฎหมายอยู่หนูว่าอยากได้แบบนั้นมากกว่าน่าจะเท่กว่าเยอะ โอเคแล้วถ้าสมมติแล้วงานที่แบบเป็นงานในฝันของเราเลยคืออะไรครับ อยู่บ้านเฉยๆเราก็ได้เงินค่ะ อันนั้นมันงานทุกคนเนอะอันนั้นมันไม่ใช่งานหรือเปล่า แต่ว่าเรื่องสายการเรียนดูค่ะ มันเป็นในทางแนวนั้นค่อนข้างสูงมาก เพราะว่าถ้าเราสอบได้ตัวทนายเงี้ยคะเราสามารถอยู่บ้านรอเรื่องเลย ใครมีเรื่องมาหาเราให้คำปรึกษาชั่วโมงละ10,000ชั่วโมงละ1,000อะไรเงี้ยได้เลย เป็นเหมือนประมาณว่าเป็นทนายให้คำปรึกษา ใช่ค่ะ ก็จะได้เลยแค่นั้นก็เลยว่ามันก็ใกล้เคียงนะนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ได้เงิน ก็ดีแล้วก็ดี แล้วแบบเป้าหมายปีนี้เราแบบอยากทำอะไรบ้างครับ 2023 ปีใหม่ กำลังจะเรียนจบแล้วค่ะอยากแก็ปเยียร์อยากประมาณว่าเรียนรู้ว่าตัวเองชอบอะไรมากกว่านี้ไหมหรือแบบว่าอะไรที่เรายังไม่เคยลองเราก็อยากไปลองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากทำอะไรบ้างในแกปเยียร์มีอะไรแบบลิสต์ของเราคืออะไรบ้าง เริ่มแรกค่ะ จบมาต้องนอนก่อน เหนื่อยมากขอนอนก่อนค่ะเหนื่อยมากจริงๆแล้วก็อันดับ2ค่ะก็คืออยู่กับครอบครัวใช้เวลากับครอบครัวเพราะว่าช่วงที่เราเรียนมาเราไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยอย่างเงี้ยแบบจนทุกวันนี้พ่อจะเริ่มให้มรดกกับหมาที่บ้านแล้วค่ะ ก็เลยว่าขอกลับบ้านแบบว่านี่ลูกสาวไง เราไม่เรียนอยู่ในจังหวัด ใช่ กลั ค่ะ บบ้าน เรียนในจังหวัดที่บ้านก็จริง แต่ว่าเราห่างจากทางบ้านประมาณ100 กิโลเลยค่ะทีเนี้ย มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ค่ะ ใหญ่เหมือนทุกคนเลยเหรอ คนละอำเภอเลยแบบว่ามันห่างกันมาก แล้วหนูต้องขี่มอไซค์กลับอะค่ะบางครั้งมันเหนื่อยมันไม่ไหว อ๋อ แบบพี่คิดภาพแบบหนูเลิกเรียนวันศุกร์ตอนเย็น5 โมง6 โมงเงี้ยแล้วกลับบ้านถึงเย็นวันเสาร์แล้วก็ต้องรีบกลับวันเย็นวันอาทิตย์อีกมันไม่ไหวอะค่ะ ก็เลยแบบหนูไม่ได้กลับบ้านมา3 เดือนแล้วอะ โอ้โห3 เดือนเลยนะ ใช่ค่ะ 100 กิโลเลยเหรอทำไมพ่อแม่ไม่ซื้อรถให้อ่ะมอไซค์ปวดตูด พี่หนูเคยคิดอย่างนั้น แต่พอแบบว่า1อะค่ะเรื่องการจราจร ถ้าเอาเรื่องความเร็วความคล่องตัวยังไงก็ต้องมอไซค์เพราะว่า ใช่ ในเมืองค่ะมันติดขัดมาก แล้วเวลา ขนาดนั้นในศรีสะเกษนะ ใช่ค่ะในตัวเมืองมันจะค่อนข้างผ่านเมืองอะค่ะมันค่อนข้างแคบรถยนต์นี้เป็นอัมพาตหมดเลย ซึ่งนั่นแหละค่ะหนูก็เลยว่าเอามอไซค์ดีกว่า อ๋อ รถยนต์ไว้เป็นเรื่องของอนาคตเดี๋ยวหนูเก็บตังค์ซื้อเอง นั่นอยากได้ยี่ห้ออะไรรถยนต์ เว้ยหนูไม่ค่อยสำคัญเรื่องพวกนี้เล เขา ย ไม่เคยสตาร์ทอะไรก็ได้ที่มัน ใช่ ขับได้ ค่ะแต่ว่าเล็งไว้น่าจะเป็นรถกระบะไว้ก่อนเพราะเราเป็นสายแบบชอบใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ยขนเพื่อนไปกินเหล้าไม่ขนเพื่อนไปเที่ยว ไม่เลยแล้วแบบสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดในชีวิตคืออะไรอ่ะ จบมันกำลังจะจบก็กำลังจบปริญญาตรีให้พ่อแม่ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดแล้ว ใจที่สุดแล้วเนาะ ก็อีกอันหนึงก็เป็นลูกสาวที่สวยของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เย่เอามาตัวตึงกว่าตัวตึงศรีสะเกษมาเลย นานๆทีนานๆที แล้วแบบถ้าถามเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับการแต่งงานครับคิดยังไงเกี่ยวกับการแต่งงาน ส่วนตัวสำหรับผู้หญิงหลายคนก็หนูมองว่าการแต่งงานเป็นภาพฝันหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันมีแค่ว่าใครอยากแต่งกับไม่อยากแต่ง เราเป็นฝั่งไหนเราเป็นฝั่งอยากแต่งหรือฝั่งไม่อยากแต่ง อันนี้ได้ไหมหนูเรียกว่าตัวเองเรียกอีกนอดีกว่า อะไรนะ เรียกอีกนอดีกว่าเพ อ๋อ ราะว่าหนูว่าก้ำกึ่งหนูว่าเป็นคนรักเด็กมากหนูว่าอยากมีลูกก่อนอายุ30มากเพราะหนูรู้สึกว่าอยากมีชีวิตช่วงวัยรุ่นที่ใกล้เคียงกับเขาได้ แต่ทีเนี้ยด้วยต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจอะไรอะค่ะเรื่องสังคมเองด้วยความปลอดภัยด้วยหนูกลับมองว่าสภาวะสิ่งแวดล้อมตอนเนี้ยมันไม่เหมาะกับลูกหนูคนสมัยเนี้ยยังไม่เหมาะที่จะให้ลูกหนูไปเจอหนูเลยคิดว่าเรื่องแต่งงานเรื่องมีลูกพับไว้ก่อน เอาไว้ว่าถ้าหากเรา1อะค่ะไปต่างประเทศอะอาจจะมีแล้วกับ2ประเทศไทยมันดีขึ้น ก็ตอนนั้นก็ค่อยว่ากันค่ะ ต้องให้ใครสักคนออกไปก่อนหรือเปล่า ใช่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อาจจะเป็นลุงข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย อยู่ข้างบ้านหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ นานแล้วนะ8 จะ 9 ปีแล้วนะ ใช่ไหมอยู่นานเกิน เขาย้ายมาอยู่นานเกินไปแล้วนะ นั่นแหละค่ะสุดท้ายก็คืออย่างว่าทุกคนมันมีภาพฝันเรื่องการแต่งงานอยู่แล้ว มันมีแค่ว่าเรามองว่ามันถึงเวลาหรือยัง ซึ่งส่วนตัวหนูอะมันยังไม่พร้อมมากกว่า บอก หนูยังหาแฟนไม่ได้เลยพี่หนูจะพร้อมอะไร ถ้ายังไม่มีแฟนเนาะแล้วสเปคเราคืออะไรอ่ะ หนูจริงๆได้หมดนะคะ แต่ว่าหนูชอบความสม่ำเสมอ
ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาดูแลเราดี ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายของชีวิตอะค่ะนั่นแหละคือผู้ชายที่ฝันมาตลอด เป็นไปไม่ได้มั้งตอนแบบโปรใหม่ๆมันก็ต้องแบบดีทุกอย่างอยู่แล้ว อันนั้นหนูเก็ตค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราควรมีต่อกันคือการพูดคุยเราอ่ะหนูมองว่าเราสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่องเพราะเราเป็นคู่ชีวิตกันแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เขาสามารถพูดกับเราได้ทุกเรื่องเราเองก็สามารถที่จะสบายใจคุยกับเขาได้ทุกเรื่องนั่นแหละค่ะ ความสม่ำเสมอที่มีต่อกันไปตลอดทั้งชีวิต อืมครับสม่ำเสมอ ค่ะ แล้วถ้าแบบต้องบอกว่าเราอยากไปออสเตรเลียเนาะแล้ว ค่ะ ในสเปคของเราแบบ เราคิดยังไงกับการพบคนต่างชาติครับโอเคไหม หนูไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าหนูมองว่าความรักอะค่ะมันเกิดได้ทุกแบบอยู่แล้ว ถ้าถึงตอนนั้นหนูเจอใครสักคนที่เป็นชาวต่างชาติหนูก็คิดว่าเขาคงดีพอที่จะเหมาะกับหนู อย่างนี้นี่เองนะก็ต้องถามสุดท้ายนานแล้ว นอกจากการคอสเพลย์เนี่ย มีงานอดิเรกอย่างอื่นไหมครับ เยอะอยู่นะคะ โอ้โหเยอะเลยนะ หลักๆช่วงนี้ช่วงที่ใกล้นี้จะถึงก็คือการเต้น cover ค่ะ มันยังเต้นด้วยเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ โอ้โหว้าวเพราะว่านี่คือเพลงเกาหลีอะไรใช่ไหม ใช่ค่ะก็นั่นแหละค่ะวันที่25นี้มีแข่งก็เสร็จงานนี้ซ้อมต่อเลย จะมีแข่งด้วย ใช่ค่ะ ไม่ได้เต้นอย่างเดียวแต่แข่งด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่อง cover ค่ะ มีสตรีทแนวสตรีทแดนซ์ด้วย ที่เราเต้นประจำใช่ สตรีทแดนซ์ที่ไหนครับ ที่ศรีสะเกษค่ะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาแข่งล่าสุดงานล่าสุดเป็นงานของทวีนัมเบอร์วันค่ะ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะนี่มันเป็นตัวแทนแข่งมา โอเคเอาอ่ะเอาทุกด้านเลยนะเราเรียนด้วยเนาะ ค่ะ คอสเพลย์ด้วยแล้วก็เต้นด้วย ไป เลี้ยงอยู่ดีไหมเนี่ย เอ่อถ้างานอดิเรกเฉยๆนะคะก็จะมีวาดรูปด้วย วาดรูปเป็นด้วย ค่ะ โอเค แล้วก็ โอเค ก็ โอเค จริงๆเราเป็นในชีวิตนี้มีแต่คนถามว่ามีอะไรที่ทำไม่เป็นบ้าง ก็มีอะไรที่ทำไม่เป็นบ้างตอบมา ให้พูดจริงเหรอยังไม่ยังคิดไม่ออกเลยอ่ะ แต่ก่อนเคยเขียนหนังสือด้วย เขียนหนังสือด้วย ใช่ เขียนเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ตอนนั้นคือเขียนเรื่องเกี่ยวกับการแบบเหมือนการใช้ชีวิตทั่วไปของเด็กมัธยมอะค่ะ อืม เราเขียนลงบล็อกแล้วเนี้ยมีคนติดต่อขออะไรอย่างนี้ เราก็เขียนไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็หยุดพักไปช่วงตอนมัธยมเพราะว่าเราขึ้นมหาลัย อืม เย็บปักถักร้อยเราก็ชอบทำพวกตัดเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เราก็ชอบทำแกะสลักร้อยมาลัยเอ้ยก็แต่งหน้าอย่างเงี้ยหนูก็หัดแต่งเองถ้าหนูชอบอะไรอย่าง โอ้ เงี้ยก็ได้หัดหลาย ๆ อย่างไว้อะค่ะและอย่างเปลี่ยนท่อปลาเปลี่ยนหลอดไฟเชื่อมไฟอะไรเงี้ยหนูก็หัดทำเอา เชื่อมไฟก็ได้ งานช่างก็ท ค่ะงานช่างอย่างทำเครื่องไม้เงี้ยทางที่บ้านหนูอะค่ะเขาเก่งเรื่องเครื่องไม้หนูก็ไปหัดกับ ำ ทาง โอเค นี้ ถ้าแบบอยากมีเตียงไม้ก็ทำเองเลย ใช่ โอเคคนอะไรมันจะโหดขนาดนั้น ไปรุ่นครั้งเดียวนะคะต้องเอาให้คุ้ม โอ้โหโอ้โหนี่ผมแบบทำอะไรไม่เป็นเลย ไม่เป็นไรค่ะพี่นี่ไงหนูอ่ะมันเขาเรียกอะไรนะเราทำอะไรเป็นแล้วใช่ไหมหนูก็อยากจะมีสักคนที่เขาทำอะไรไม่เป็นเพื่อหนูจะได้ดูแลแทน โอเคน่าจะมีเยอะครับ ใช่ไหม น่าจะมีเยอะ น่าจะแบบซัพพลายน่าจะแบบเอ็นเลสอันลิมิต ก็แย่อยู่นะ โอเคครับหมดคำถามแล้วครับ ขอบคุณมากครับ Thank you so much, Andrew and Wicked TV in the Master Tier. And thank you, Brandon, Danielson, Christian, and Scott Small in the Night Tier.